แบลลี่ชาแนลช่องนี้หมีอยากเล่าถ้าวันหนึ่งคุณเกิดหลุดเข้าไปในเกมแนว Survival Horror สุดฮิตอย่าง Resident Evil 4 Remake ที่มีสถานที่สุดอันตรายและเหล่าศัตรูมากมายที่พร้อมใจกันด่าหน้ามากระทืบคุณอย่างไร้ความปราณีนี่ก็เป็น10วิธีที่อาจจะทำให้คุณรอดชีวิตไปได้ซึ่งวิธีไหนที่มีประโยชน์สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงก็จดจำและนำไปใช้นะคะส่วนวิธีไหนที่ดูเวอร์วังซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแต่วิธีเวอร์ที่ใช้ได้เฉพาะในเกมเท่านั้นเลยค่ะแต่ก็นั่นแหละก็ขอให้เพื่อนๆดูเพื่อความบันเทิงคิดซะว่ากำลังดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ 1. จะแน่ใจได้อย่างไรว่าคุณได้หลุดเข้าไปในเกม Resident Evil 4 แล้วข้อนี้สำหรับแฟนเกมแค่เห็นสถานที่กับศัตรูบางตัวก็คงจะร้องอ๋อทันทีแต่สำหรับบุคคลทั่วไปที่อาจจะพอรู้จักเกมนี้อยู่บ้างแต่ก็ไม่เคยเล่นหรือเคยดูใครเล่นมาก่อนก็ให้สังเกตจากสิ่งเหล่านี้นั่นก็คือข้อสังเกตที่ 1. สถานที่ที่คุณอยู่นั้นเป็นหมู่บ้านในชนบทอันห่างไกลของประเทศสเปน แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าอยู่ในสเปนก็ให้สังเกตจากภาษาที่ชาวบ้านพูดกันหรือตัวอักษรที่เขียนอยู่ตามสถานที่และสิ่งของต่างๆแต่ถ้าฟังไม่ออกหรือยังไม่แน่ใจเพราะก็ไม่ใช่แค่ประเทศเดียวที่ใช้ภาษาสเปนก็ให้สังเกตว่าชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นทุกคนล้วนมีดวงตาที่แดงก่ำใส่เสื้อผ้าสกปรกมอมแมมและกินอาหารเน่าเสียแบบที่ไม่ถูกสุขอนามัยสุดๆและถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนคนปกติแต่มันก็จะมีลักษณะบางอย่างที่ดูผิดธรรมชาติเพราะชาวบ้านเหล่านี้ได้ถูกเชื้อปรสิตลาสพลากัสเข้าไปอาศัยอยู่ในร่างเรียบร้อยแล้วทำให้พวกเขามีลักษณะท่าทางและการใช้ชีวิตที่ผิดจากคนปกติทั่วไปเพราะได้สูญเสียศักยภาพด้านการใช้ความคิดในเชิงเหตุผลไปจนหมดอีกทั้งจิตใต้สำนึกก็ยังถูกควบคุมโดยเชื้อปรสิตอีกด้วยแต่พวกเขาก็ยังหลงเหลือสติปัญญาในระดับพื้นฐานของมนุษย์เช่นความสามารถที่จะพูดจาสื่อสารกันได้อย่างเข้าใจรวมไปถึงสามารถใช้อาวุธเครื่องมือหรือเครื่องทุ่นแรงต่างๆได้เหมือนคนปกติโดยในเกมจะเรียกคนเหล่านี้ว่ากานาโดและอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือในหมู่บ้านจะไม่มีเด็กๆอยู่เลยเพราะดูเหมือนว่าเชื้อลาสพากัสจะแข็งแกร่งเกินกว่าที่ร่างกายของเด็กจะรับไหวจึงทำให้ไม่มีเด็กคนไหนรอดชีวิตในเกมภาคนี้นั่นเองข้อสังเกตที่ 2แม้จะเป็นหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงที่ชาวบ้านทุกคนใช้อาวุธทั่วไปอย่างเช่นมีดขวานเคียวพลั่วซ่อมเสียบฟางหรืออย่างดีหน่อยก็เลื่อยยนต์แต่ตามบ้านตามตู้ตามลิ้นชักหรือสถานที่อื่นๆกลับมีลูกกระสุนอาวุธปืนหรือแม้แต่ระเบิดชนิดต่างๆวางหรือซ่อนไว้ไปทั่วในส่วนของปืนลูกซองกับกระสุนของมันนี่ยังพอเข้าใจได้เพราะเป็นหมู่บ้านกลางป่าย่อมมีการล่าสัตว์เพื่อประทังชีวิตและแม้ว่าชาวบ้านบางคนจะมีการใช้ระเบิดอยู่บ้างแต่ส่วนมากก็เป็นพวกระเบิดทำมืออย่างพวกระเบิดขวดหรือไม่ก็ไดนาไมต์ที่ใช้กันทั่วไปในการขุดเหมืองดังนั้นพวกระเบิดแฟลชระเบิดมือและกระสุนชนิดอื่นๆจึงดูไม่ค่อยจะเข้าพวกอย่างแรงแต่ถ้ายังไม่แน่ใจอีกก็ให้ลองทุบกล่องไม้หรือถังไม้ที่มีสีเหลืองทาอยู่ดูถ้าเจอลูกกระสุนเงินหรือระเบิดอยู่ในนั้นแล้วก็ให้ทำใจไว้ได้เลยว่าคุณได้หลุดเข้าไปในเกมแล้วและเตรียมตัวเอาตัวรอดด้วยวิธีการในข้อถัดไปได้เลยค่ะ 2. เมื่อรู้ตัวแล้วว่ากำลังอยู่ในสถานที่ที่อันตรายสุดๆแบบนี้ก็ให้คุณรีบหาทางติดอาวุธให้ตัวเองทันทีโดยการหาไอเทมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาวุธกระสุนยาสมุนไพรหรือแม้แต่พวกเงินของมีค่าและอัญมณีต่างๆถ้าใช้ปืนไม่เป็นอย่างน้อยมีมีดมีขวานติดมือไว้สักหน่อยก็ยังดีส่วนไอเทมอื่นๆก็สามารถนำไปขายให้พ่อค้าเพื่อเอาเงินไปซื้ออาวุธที่ดีกว่ามาใช้ได้ในกรณีที่คุณอยากเอาชีวิตรอดในเกมนี้ด้วยตัวเองนะคะหรือถ้าใครมีสกิลการเอาตัวรอดน้อยมากก็สามารถเก็บไอเทมเหล่านี้ไว้เป็นสินน้ำใจให้ลีออนทีหลังเพื่อขอร่วมทางไปด้วยก็ได้โดยสิ่งของเหล่านี้มักจะถูกวางอยู่ตามสถานที่ต่างๆหรือไม่ก็ซ่อนอยู่ตามตู้ลิ้นชักกล่องสมบัติหรือไม่ก็ตามกล่องไม้ถังไม้ที่มีสีเหลืองทาอยู่เป็นสัญลักษณ์ว่าสามารถทำลายเพื่อเอาของข้างในได้แต่ก็ระวังอย่าทุบเพลินล่ะเพราะบางกล่องก็มีน้องงูโผล่มาจ้าเอ
เอ๋พอให้คนกลัวงูได้ขนพองสยองกล้าวอยู่บ้างแต่ถ้าใครไม่กลัวงูก็สามารถเอางูเหล่านั้นไปขายให้พ่อค้าหรือให้ลีออนไว้กินเพื่อเพิ่มพลังชีวิตก็ได้นี่มันลีออนหรือแบร์กิลอ้อแล้วถ้าไปเจอน้องไก่อยู่ที่ไหนก็ให้ลองมองหาไข่ดูเพราะก็สามารถนำไข่เหล่านี้ให้ลีออนกินหรือเอาไปขายให้พ่อค้าหรือเอามาใช้เป็นอาวุธปาใส่ศัตรูก็ได้เช่นกันนอกจากนี้ถ้าใครยิงปืนแม่นๆก็สามารถยิงอีกาเพื่อเก็บเงินหรือไอเทมอื่นๆได้อีกด้วย 3. ในเกมภาคนี้คุณไม่ต้องกลัวซอมบี้มาไล่ขบหัวอีกต่อไปแต่ให้ระวังโดนชาวบ้านหรือพวกกานาโดรุมกระทืบตายจะดีกว่าเพราะชาวบ้านเหล่านี้มักจะโจมตีเหยื่อแบบเป็นหมู่คณะและอาวุธครบมือกันเกือบทุกคนส่วนบางคนที่มือเปล่าก็จ้องจะเข้ามาบีบคอคุณลูกเดียวดังนั้นคุณเลี่ยงชาวบ้านทุกคนที่พบเจออย่าให้พวกเขาเห็นตัวเด็ดขาดเพราะอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าพวกเขาสามารถสื่อสารกันอย่างเข้าใจดังนั้นถ้ามีใครสักคนเห็นคุณเขาก็จะเรียกคนอื่นๆมารุมกระทืบคุณทันทียิ่งถ้าได้ยินเสียงเลื่อยมาแต่ไกลนี่ยิ่งต้องออกห่างให้ไวเพราะศัตรูถือเลื่อยยนต์สามารถทำคุณดับอนาถได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวและพวกนี้มักจะอึดกว่ากานาโดทั่วไปด้วยศัตรูที่ต้องระวังอีกคนก็คือพี่บรูซชาวบ้านร่างใหญ่ที่สวมหัววัวไว้นั่นเองเพราะค้อนยักษ์ในมือของพี่แกเป็นอาวุธที่โจมตีเป็นวงกว้างมากถ้าหลบไม่พ้นนี่ได้กลายเป็นวอลเปเปอร์ติดผนังแถวนั้นแน่ๆน้องหมาในเกมภาคนี้ก็ต้องระวังเช่นกันเพราะถึงแม้ในเกมภาคนี้จะมีน้องหมาป่าทั่วไปแต่มันก็จะมีน้องหมาที่มีปรสิตฝังร่างอยู่ด้วยโดยน้องหมาป่าทั่วไปในเกมนี้จะมีขนสีขาวปนเทาแต่น้องหมาที่มีปรสิตฝังร่างอยู่จะมีขนสีดำตาสีแดงและเขี้ยวสวยมากค่ะ 4. หลีกเลี่ยงการเข้าไปบวกกับศัตรูโดยเฉพาะพวกกานาโดที่มักอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเข้าใจว่าเป็นแฟนเกมนี้พอเห็นศัตรูแล้วมันคันไม้คันมืออยากเข้าไปสาดกระสุนใส่แบบแลมโบ้แต่อย่าลืมว่าคุณหลุดเข้าไปในเกมมันคือร่างกายของคุณเน้นๆที่จะเข้าไปรับมือรับเท้าของศัตรูคุณจะทำเหมือนตอนกำลังเล่นลีออนอยู่ไม่ได้เพราะพี่ลีออนแกมีสกิลพระเอกที่เทพเกินมนุษย์มนาไปแล้วคือถ้าพี่แกถึงขนาดเอามีดรับเลื่อยยนต์ได้มันก็คงไม่มีอะไรที่พี่แกทำไม่ได้แล้วแหละยกเว้นขับรถไม่ให้กลายเป็นเศษเหล็กนั้นนะหรือต่อให้คุณมีสกิลการต่อสู้และใช้อาวุธเป็นอยู่พอตัวก็อย่าลืมว่าคุณไม่ใช่ตัวละครในเกมคุณเหนื่อยเป็นขนาดนักมวยมืออาชีพเขายังต้องมีพักยกแต่นี่คุณต้องสู้ต้องขยับต้องหลบติดกันแบบที่จะได้พักก็ต่อเมื่อศัตรูตายหมดแล้วถ้าไปเจอศัตรูเยอะๆนี่แขนขาคุณได้เปรี้ยก่อนแน่นอนดังนั้นเลี่ยงการต่อสู้ได้ก็ให้เลี่ยงนะคะด้วยความปรารถนาดีจาก Berry Channel 5. ในระหว่างที่ต้องหลบเลี่ยงพวกศัตรูในเกมสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกกับดักต่างๆในเกมที่จะเห็นได้บ่อยก็คือกับระเบิดที่ขึงไว้ตามสถานที่ต่างๆถ้าปลดไม่เป็นก็ให้ค่อยๆมุดผ่านไปและกับดักอีกอย่างที่มีเกลื่อนเกมก็คือกับดักหมีที่มันน่าจะเอามาไว้ดักคนซะมากกว่าเพราะเล่นวางไว้สักกลางหมู่บ้านตามถนนหนทางหรือแม้แต่ในสิ่งปลูกสร้างก็ยังมีมันจะมีหมีที่ไหนมาตีดนอกจากคุณกับลีออนนี่แหละนอกจากนี้ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางในเวลากลางคืนเพราะพวกปรสิตที่อาศัยอยู่ในร่างของศัตรูมันแพ้แสงอาทิตย์ดังนั้นเมื่อเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนพวกปรสิตมันก็มีโอกาสที่จะออกมาเริงร่าท้าแสงจันทร์ได้และเมื่อมันโผล่ออกมาระยะโจมตีของมันก็จะไกลกว่าเดิมมากใครที่เอาชีวิตรอดมาด้วยอาวุธโจมตีระยะใกล้มาตลอดก็คือตายอย่างเขียดแน่นอนค่ะ 6. นอกจากพวกกานาโดและกับดักต่างๆที่คุณต้องระวังและหลีกเลี่ยงแล้วเหล่าตัวร้ายในเกมนี้อาทิพี่แจ็คคราวเซอร์เฮียบิโทเลสแมนเดสเจ้าบ้านน้ำลายจนลีออนยิงหน้าหงายลาโมนซาลาซาและบอสใหญ่สุดของเกมภาคนี้ออสมุนแซตเลอร์เห็นพวกนี้เมื่อไหร่ก็ให้รีบเพ่นไปให้ไกลที่สุดทันทีเพราะถึงแม้ภายนอกพวกเขาจะดูเป็นคนปกติที่พูดจารู้เรื่องและมีสติมากกว่าศัตรูชนิดอื่นๆแล้วแต่ละคนยังมีพลังหรือสกิลการต่อสู้ที่รับมือได้ยากแถมพอสู้ไปสักพักพวกเขายังมีร่าง2ร่าง3ยังกับซูเปอร์ไซย่าสาขาสัตว์ประหลาดดังนั้นคุณอย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลยเก็บไว้ให้ลีออนจัดการเถอะค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฮียบิโทเลสแมนเดส
ที่ดูเหมือนจะชอบจิ้มเข็มฉีดยาฝังตัวอ่อนพราก้าใส่คนอื่นไปทั่วถ้าคุณไม่อยากไปชักดิ้นชักงอตอนผ่าตัดหรือกลายเป็นที่อยู่ของเจ้าปรสิตสุดสยองก็ให้เลี่ยงเฮียแกให้มากที่สุดนะคะ 7. ถ้าคุณอยากได้พื้นที่ปลอดภัยให้ได้พักเหนื่อยสักหน่อยก็ให้มองหาแสงไฟสีม่วงๆเพราะนั่นคือคบไฟที่เป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนั้นมีพ่อค้ามาเปิดร้านอยู่ซึ่งปกติห้องหรือพื้นที่ที่มีพ่อค้าอยู่ก็จะไม่มีศัตรูชนิดไหนเกิดขึ้นมาอยู่แล้วแถมต่อให้คุณวิ่งหนีศัตรูหัวซุกหัวซุนมาถ้าคุณเลี้ยวเข้าสถานที่ที่มีพ่อค้าอยู่ปุ๊บพวกมันก็จะเลิกตามคุณทันทีเพราะฉะนั้นบริเวณที่มีพ่อค้าอยู่ก็คือปลอดภัยมากแถมในภาครีเมคพ่อค้าก็ฆ่าไม่ตายอีกต่างหากไร้เทียมทานสุดๆถ้าเกิดอะไรขึ้นวิ่งเป็นหลบหลังพ่อค้าได้เลยแล้วร้านค้าก็เป็นสถานที่ที่มีโอกาสสูงที่จะได้เจอกับลีออนด้วยถ้าคุณคิดอยากจะติดสอยห้อยตามลีออนไปจนจบเกมก็ให้รออยู่ตรงพ่อค้าจนกว่าจะเจอลีออนมาซื้อของนั่นเองค่ะ 8. ตั้งแต่ข้อนี้เป็นต้นไปจะเป็นวิธีหนีออกจากหมู่บ้านมรณะในเกมนี้นะคะซึ่งจะมีอยู่2วิธีคร่าวๆวิธีแรกก็คือการเอาตัวรอดด้วยตัวเองในกรณีนี้คุณต้องมีทักษะในการเอาตัวรอดติดตัวอยู่พอสมควรแต่สำหรับรายละเอียดลงลึกนั้นแบรี่จะขอไปบอกอีกทีในข้อที่10นะคะเพราะข้อนี้จะเน้นที่วิธีที่2นั่นก็คือในกรณีที่คุณไม่สามารถเอาตัวรอดได้ด้วยตัวเองคือไม่มีทักษะในการต่อสู้หลบหลีกขับยานพาหนะหรือมีความรู้เรื่องเกมนี้น้อยมากแบรี่ก็ขอแนะนำให้คุณหาตัวละครที่ปลดมันรอดไปจนถึงตอนจบของเกมให้เจอแล้วขอตามพวกเขาไปด้วยตัวละครเหล่านั้นจะประกอบด้วยลีออนเคนเนดีแอชลีย์เกรแฮมและเอดาวองขวัญใจของหนุ่มๆนั่นเองซึ่งในข้อ8นี้จะมาพูดถึงเอดาก่อนนะคะเอดาเป็นสายลับสวยแซ่บที่ในเกมภาคนี้เธอมีภารกิจต้องมาเอาแอมเบอร์ที่มีตัวอ่อนพาก้าอยู่ข้างในกลับไปดังนั้นถ้าคุณสามารถหาตัวอ่อนนั้นมาให้เธอได้เธอก็อาจจะยอมให้คุณขึ้นหอไปด้วยในตอนจบแบบสบายๆแต่ถ้าคุณไม่สามารถทำประโยชน์อะไรให้กับเธอได้เลยและหน้าตาของคุณไม่ได้ละไม้คล้ายลีออนเลยสักนิดเธอก็คงจะไม่ยอมให้คุณขึ้นหอไปด้วยง่ายๆเพราะขนาดลูอิสก็ยังต้องหาตัวอ่อนมาให้เธอก่อนเธอถึงจะพาหนีไปด้วยเลยแต่ถ้าใครเป็นติ่งของอมวยอยากตามสาวสวยๆไปให้นานที่สุดก็สามารถทำได้ถ้าเจ๊เอดาแกยอมให้ตามด้วยนะเพียงแต่ตอนใกล้จบเกมที่เอดาขึ้นฮอออกจากเกาะไปคุณก็แค่เปลี่ยนไปตามลีออนกับแอชลีย์แทนณจุดนี้ลีออนก็อาจจะอีหยังวะเล็กน้อยและไม่ต้องกลัวว่าคุณไม่ใช่ตัวเอกของเกมแล้วจะไม่มีสิทธิ์รอดเหมือนพวกตัวเอกคนอื่นๆเพราะอย่าลืมว่าคุณหลุดเข้าไปในเกมคุณไม่ใช่ตัวละครในเกมตั้งแต่แรกดังนั้นคุณจะไม่มีบทบังคับให้ตายแต่จะรอดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและการกระทำของคุณล้วนๆนั่นเองค่ะ 9. ข้อนี้จะต่อมาจากข้อที่8ในกรณีที่คุณเลือกตามลีออนกับแอชลีย์คุณจะสามารถทำประโยชน์ให้ลีออนได้มากกว่าตอนอยู่กับเอดาเริ่มจากไอเทมต่างๆที่คุณเก็บมาแล้วไม่ได้ใช้ก็ให้ยกให้ลีออนไปให้หมดเพราะยิ่งลีออนมีกระสุนมียามีเงินไว้อัปเกรดอาวุธดีๆมากเท่าไหร่การเดินทางของคุณก็จะยิ่งราบรื่นมากเท่านั้นจริงไหมล่ะคะและที่สำคัญคุณสามารถช่วยดูแลแอชลีย์สาวน้อยที่เข้าใจผิดว่าผิวหนังของตัวเองทำมาจากไวเบรเนียมที่กันลูกกระสุนและอาวุธได้ทุกรูปแบบเวลาลีออนต้องต่อสู้เมื่อไหร่น้องแอชลีย์ของเราก็มักจะไปอยู่ผิดที่ผิดทางเสมอเช่นไม่ยืนบังทางกระสุนก็ไปนั่งย่ออยู่กลางดงกานาโดและอื่นๆอีกมากมายหน้าที่ของคุณก็คือคอยดึงแอชลีย์ออกมายืนเชียร์ลีออนอยู่ห่างๆตอนถึงฉากต่อสู้แค่นี้ลีออนก็จะเบาแรงไปได้เยอะแล้วล่ะค่ะแต่ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าในเกมนี้จะมีฉากที่คุณไม่สามารถตามลีออนหรือแอชลีย์ไปได้หรือถ้าจะตามไปก็ต้องใช้สกิลการเอาตัวรอดค่อนข้างสูงเช่นฉากที่แอชลีย์โดนจับตัวไปถ้าคุณติดใจแม่สาวผมบรอนซ์อยากจะตามไปที่สุดก็คงต้องพยายามหลบหลีกสายตาของเหล่าศัตรูไปให้ได้ตลอดทางซึ่งถ้าคุณเก่งถึงขนาดนั้นก็หาทางเอาตัวรอดเองน่าจะง่ายกว่านะคะในกรณีนี้แบรี่แนะนำให้เปลี่ยนมาตามลีออนไปก่อนเพราะยังไงลีออนก็ต้องตามไปช่วยแอชลีย์ให้ได้ทุกครั้งอยู่แล้วแต่มันก็มีอีกฉากหนึ่งที่ไม่ว่าจะเลือกตามใครก็ตามไปยากอยู่ดีนั่นก็คือฉากที่แอชลีย์โดนจับและถูกบังคับให้กินน้ำดำตาเสือดาวหยอกและฝ่ายลีออนก็โดนโยนลงหลุมคือถ้าคุณคิดจะตามลีออนลงไปในหลุมนี่ก็เตรียมไปเข้าเฝ้ายมบาลได้เลยหรือต่อให้คุณโชคดีและอึดถึกมากพอจนรอดตามลีออนไปได้ก็จะต้องไปเจอกับลูอิสและฉากที่ต้องนั่งรถรางกันในเหมืองซึ่งมันก็ค่อนข้างแคบ
แค่2 หนุ่มเขานั่งกัน2 คนก็เกือบเต็มแล้วแถมมีฉากที่รางขาดต้องโดดหนีตายออกมาจากรถรางอีกเหมือนเดิมค่ะถ้าคุณเก่งถึงขนาดนั้นก็หาทางเอาตัวรอดเองน่าจะดีกว่านะคะอ้าวแล้วแบบนี้คุณจะทำอย่างไรตามแอชลีย์ก็ไม่ได้ตามลีออนก็ไม่ได้แบร์รี่มีวิธีค่ะคือก่อนที่จะเจอฉากที่ลีออนโดนโยนลงหลุมก็ให้คุณแยกกับลีออนและแอชลีย์ไปอยู่กับพ่อค้าก่อนเพราะยังไงพ่อค้าก็ต้องย้ายไปดักรอลีออนล่วงหน้าเสมออยู่แล้วหลังจากที่ลีออนเผชิญชะตากรรมใต้เหมือนกับลูอิสจนเสร็จแล้วมาแวะซื้อของที่ร้านค้าคุณก็ค่อยกลับมาตามลีออนใหม่ก็ได้หรือถ้าให้ง่ายกว่านั้นแบบที่คุณไม่ต้องไปตกระกำลำบากกับลีออนและแอชลีย์เลยก็แค่เมื่อเจอพ่อค้าเมื่อไหร่ก็ให้คุณอยู่กับพ่อค้าไปเลยแล้วพอพ่อค้าย้ายที่ไปดักรอขายของให้ลีออนคุณก็แค่เดินตามไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงฉากสุดท้ายที่พ่อค้าจะได้เจอกับลีออนซึ่งมันก็ใกล้จะจบเกมแล้วคุณก็ค่อยย้ายไปตามลีออนกับแอชลีย์ตอนฉากนี้ก็ได้ทีนี้ก็จะไม่ต้องลำบากระหว่างทางตลอดเกมแล้วล่ะค่ะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมว่าหลังจากที่ลีออนกับแอชลีย์เอาปรสิตออกจากตัวแล้วให้เน้นตามแอชลีย์คุณก็จะไม่ต้องลำบากหลบบอสแซดเลอร์กับลีออนในตอนจบเพราะลีออนจะให้แอชลีย์รออยู่ข้างบนตอนพี่แกลงลิฟต์ไปช่วยเอดาและสู้กับบอสอยู่แล้วพอลีออนฆ่าบอสสำเร็จคุณก็ค่อยตามไปก็จะเจอฉากขับเจ็ตสกีหนีออกจากเกาะในตอนจบส่วนที่ไม่แนะนำให้ตามพ่อค้าไปจนจบเพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าพ่อค้าออกจากเกาะได้หรือไม่หรือออกไปแล้วเขาจะไปที่ไหนต่อดังนั้นเอาที่เห็นกันชัวร์ๆว่ารอดออกจากเกาะได้แบบลีออนกับแอชลีย์ดีกว่านะคะ 10. ในกรณีที่คุณไม่อยากไปตกระกำลำบากกับลีออนหรือเสี่ยงจะโดนลูกหลงตายเพราะยิ่งเข้าไปในเกมลึกมากเท่าไหร่ศัตรูมันก็จะยิ่งเยอะแล้วก็ดุขึ้นเรื่อยๆและคุณก็มีทักษะในการเอาตัวรอดอยู่พอสมควรแบร์รี่ก็ขอแนะนำให้คุณหาทางเอาตัวรอดจากหมู่บ้านมรณะแห่งนี้เองจะดีกว่านะคะแต่ก็ไม่แนะนำให้คุณมาถึงปุ๊บก็หาทางออกจากหมู่บ้านทันทีเพราะหมู่บ้านนี้อยู่ในชนบทที่ห่างไกลมากๆขนาดสัญญาณวิทยุยังเข้าไม่ถึงและลีออนมาตอนแรกก็ยังต้องให้ตำรวจในพื้นที่ขับรถมาส่งดังนั้นการที่จะเดินดุ่มๆออกไปจากหมู่บ้านบุกป่าฝ่าดงไปด้วยตัวเปล่าๆนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะรอดชีวิตเพราะมีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะหลงทางบาดเจ็บอดตายหรือโดนสัตว์ป่าทำร้ายระหว่างทางนั่นเองดังนั้นแบร์รี่จึงขอแนะนำให้คุณเอาตัวรอดด้วยวิธีต่างๆในข้อก่อนหน้านี้ไปก่อนจากนั้นหาห้องเซฟที่ไม่มีพ่อค้าอยู่สังเกตได้จากห้องนั้นจะมีแต่พิมพ์ดีดตั้งอยู่กับไอเทมให้เก็บนิดหน่อยที่แนะนำว่าให้หาห้องเซฟที่ไม่มีพ่อค้าเพราะเราไม่แน่ใจว่าถ้าพ่อค้าย้ายที่ตามไปขายของให้ลีออนเขาจะยกพิมพ์ดีดไปด้วยหรือไม่และสภาพห้องนั้นมันจะกลายเป็นห้องธรรมดาที่ไม่ใช่ห้องเซฟอีกต่อไปหรือไม่ดังนั้นถ้าอยากเอาตัวรอดด้วยตัวเองก็หาห้องเซฟเปล่าๆที่ไม่มีพ่อค้าอย่างน้อยก็การันตีว่าคุณจะไม่ตายเพราะโดนพวกศัตรูต่างๆมาฆ่าจากนั้นให้อดทนรอประมาณ1 คืนก็คือตอนเริ่มเกมจะเป็นช่วงเช้ามืดที่อีกไม่นานก็จะสว่างจากนั้นก็จะเป็นตอนกลางวันแล้วก็เป็นตอนกลางคืนให้คุณรอไปอีกนิดจนถึงตอนเช้าของอีกวันซึ่งในเวลานั้นตามบทแล้วลีออนจะสามารถจัดการกับออสมูนแซดเลอร์ซึ่งมีนางพญาของปรสิตพราก้าอยู่ในตัวได้แล้วเมื่อแซดเลอร์ตายพวกชาวบ้านหรือกานาโดก็จะสิ้นฤทธิ์หรือก็คืออยู่ในสภาพที่ทำอันตรายอะไรคุณไม่ได้อีกให้คุณรอจนถึงตอนนั้นแล้วค่อยออกมาหาเสบียงเชื้อเพลิงและยานพาหนะที่จะพาคุณออกไปจากหมู่บ้านได้จบปิ๊งค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรงก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆก็สามารถโดเนทให้แบร์รี่ที่ปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแบร์รี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักของเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ